โอเคนะวันนี้เพลงใหม่นะคะไปแบบช้าๆนะเกรซมา1 2 3 go count to 3 right hand เรียน2มือโอเคเวลากดตัว e อ่ะกดตัว e ยาวๆแล้วมือซ้ายเตรียมคู่2กดพร้อมกัน good job เอาอีกทีนึงนะคะเล่นแบบนี้นะเกรซ ready andกดยาว left hand thank you 2 3 good f b d c count 2 and step up sing นับ2 3 and count ต่อไปเล่นเหมือนเดิมแต่one octave higher นะคะกด e up so sum up left good job 2 sum up f e d n c left hand ยาวนะ left hand ยาว c up 2 right and d left handโอเค7จังหวะยกอ่ะแล้วแทนตรงนี้มีตัว3ฮะมีโน้ตอะไรโน้ต A ไม่โน้ต A สิ E E up to C no F ลงมา E ใช่ E F E นะกลับมาที่เดิมนะคะมาใส่ reading กันนะคะก่อนกลับบ้านอ่ะไปทีละตัวช้าๆค่ะ next and สามการดูตัวต่อไปเลยกดลง up สามการดูตัวต่อไปไว้เลยช้าๆลูก and สองมือต่อไปโน้ตซ้ำอีกแล้วดูตัวต่อไปกดช้าช้าเกรซโน้ตซ้ำ up to and ลงไปลงนับ2 3 4 andแล้วก็หยุดเลยป้ายก็ do and do no go see go กดมือซ้ายกดมาก่อน and right
ีนึงไม่ถูกค่ะมือซ้ายค่ะ and go หยุดก่อนมือซ้ายอีกทีนึงtogether ทั้งหมดเคยกดอะไรกดด้วยกันเลยจะได้ห้องต่อไปกดเลย left hand เคยกดอะไรกด left hand กด and right กดแบบนี้ด้วยกันทั้งหมด4ตัว good นับ1 2เหมือนเดิมนับ2แล้วก็ชู่ชู่ปล่อยเสียงต่ำอันนี้โน้ตตัวอะไรเกรซไม่ดูเลขนิ้วอย่างเดียวตัวเองดูโน้ตด้วยค่ะโน้ตตัวกุญแจฟ้าโน้ตตัวเสียงต่ำตัวนั้นเสียงอะไรเสียงอีและเอดูโน้ตดูโน้ตดีๆเส้นเนี่ยอยู่ในช่องเนี้ยช่องต่ำๆตรงเนี้ยคุณหนิงเคยสอนว่ามันเป็นอะไรตัวอะไรนะมันคือ C ถูกต้องกดโน้ต C ตรงไหนเอ่ยตรงใช้นิ้ว3ไปกดโน้ต Cแต่ว่าเขามีออกตาว่าด้วยให้1 octave lower ที่โน้ต C อ่ะ1 octave lower เราจะใช้เสียงนี้นะคะโอเคไหมกูจ๊อบเวลาเราสังเกตถ้าเราเล่นโน้ตคู่นะเพลงนี้นะ left hand เล่นอะไรมา left hand ชุดต่อไปก็จะเล่นแบบนี้เห็นไหม right hand ก็จะเล่นแบบนี้โอเคไหมโอเค